สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะแหวกแนวนิดหน่อยจะมาพูดเป็นแนวคล้ายๆกับวรรณกรรมจิตวิทยานะครับปีศาจตัวนี้มีนามว่าบิลเป็นปีศาจที่ผอมก็หล่องไม่ได้ดูแข็งแรงอะไรมากนะครับเป็นปีศาจที่ดูธรรมดาสมัยเด็กปีศาจบิลถูกเลี้ยงมาด้วยความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ก็เหมือนกับปีศาจตัวอื่นครับอยู่มาวันหนึ่งปีศาจตัวหนึ่งชื่อทอนครับได้เดินทางมายังบ้านของบิลพร้อมกับพ่อแม่ของเขาก็คือพ่อแม่ของบิลกับพ่อแม่ของทอนเนี่ยรู้จักกันบิลมองไปที่มือของทอนครับและเห็นว่าทอนเนี่ยกำลังถือคาถาสีทองโอ้โหสวยงามแบบอยากได้ครับอยากได้จังเลยครับบิลก็เลยกล่าวด้วยความตื่นเต้นได้สิเดี๋ยวพ่อและแม่จะไปหามาให้พ่อและแม่ก็เลยกล่าวพร้อมกันตอบกลับไปบิลได้ยินแบบนั้นก็ดีใจครับตั้งหน้าตั้งตารอคาถาที่แสนจะงดงามซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้ในโลกปีศาจนะครับแต่ก็ตั้งหน้าตั้งตารอด้วยความที่ปีศาจตัวนี้ยังเด็กแล้วก็แค่แบบเหมือนอยากจะได้ของเล่นเท่านั้นนะครับเจ้าหนูบิลเนี่ยก็เลยถามด้วยความสงสัยพ่อครับคาถาที่พ่อและแม่บอกว่าจะออกไปตามหาให้ผมเนี่ยตอนนี้เอามาให้ผมหรือยังหรือว่ายังหาไม่เจอหรอหรืออะไรแบบนี้พ่อก็กล่าวด้วยความรู้สึกผิดแล้วก็น่าเศร้าครับอ๋ออาจจะต้องรออีกสัก 4-5 เดือนนะลูกบิลพอช่วงนี้พายุเข้าเพราะว่ามันถูกพัดตกลงเหวไปหมดแล้วเรื่องราวก็ผ่านล่วงเลยเวลาไปประมาณปีหนึ่งครับบิลรู้สึกว่าทำไมพ่อถึงโกหกเพราะว่าผ่านไปแล้วปีหนึ่งยังไม่ได้คาถานั่นเลยใช่ไหมบิลเศร้าอยู่หลายวันแล้วก็เข้าสู่สถานการณ์ที่ค่อนข้างปกติแล้วก็เศร้าแป๊บนึงแล้วก็โอเคปกติแล้วแต่ความจริงก็คือบิลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยภายนอกกับปกติแต่ภายในเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการพาตัวเองไปสู่จุดจบเช้าวันต่อมาทอนและพ่อแม่ก็เดินทางมาเยี่ยมบ้านของบิลเช่นเคยครับพ่อและแม่ของทอนเนี่ยมักจะเอาเนื้อสัตว์มาฝากที่บ้านบิลอยู่ตลอดเวลาเป็นปีศาจที่ใจดีมากและแน่นอนทอนได้หยิบคาถาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็กวัดแกว่งเล่นสนุกสนานแถมชวนบิลเลยเล่นด้วยกันไหมทอนกล่าวด้วยความตื่นเต้นไม่เป็นไรทอนเราขอนั่งดูเฉยๆดีกว่าบิลก็ตอบเข้าสู่ช่วงเย็นทอนและพ่อแม่ก็เตรียมตัวกลับบ้านระหว่างที่กำลังจะเดินออกจากบ้านของบิลพ่อและแม่ของทอนก็โบกมือทักทายเล่นมุกกับพ่อแม่ของบิลนิดหน่อยเหมือนคนแก่คุยกันอะไรแบบนี้ครับปีศาจแก่คุยกันสนุกสนานเฮฮาจนกระทั่งทอนมาถึงบ้านครับกำลังจะหยิบเอาคาถาออกมาเล่นอย่างที่ทำอยู่เป็นประจำทุกครั้งพอถึงบ้านทอนก็ตะโกนเลยพ่อแม่แม่ก็ตอบว่าอะไรลูกตะโกนเสียงดังทำไมแม่ก็เลยตอบแบบนี้เนาะผมว่าผมลืมคาถาไว้ที่บ้านบิลแน่เลยมันไม่อยู่ในกระเป๋าแต่ก่อนออกมาผมจำได้ว่าผมใส่ไปแล้วนะทอนพูดด้วยน้ำเสียงที่หดหู่แล้วก็สงสัยตัดภาพมาที่บ้านของบิลใช่แล้วเจ้าบิลเนี่ยแหละขโมยคาถาของเจ้าหนูทอนมาเก็บไว้เองครับแต่ตอนนั้นเจ้าปีศาจบิลไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกการเอาของไอ้ตัวอื่นมาเนี่ยมันผิดหรือมันถูกปีศาจบิลชอบไปนั่งอยู่หลังบ้านคนเดียวนึกอะไรเพลินๆคนเดียวเงียบๆในใจมันนึกประมาณว่าเกลียดทอนเกลียดไอ้ทอนอิจฉาทอนอยากได้คาถาของทอนนะครับอยากวางยาหรือเกลียดพ่อตื่นเช้าไปโรงเรียนปีศาจเช่นเคยครับแน่นอนว่าโรงเรียนปีศาจในโรงเรียนแบบมนุษย์เราเลยปีศาจทอนเนี่ยเป็นรุ่นน้องของปีศาจบิลปีหนึ่งครับทั้งคู่จะเจอกันโรงเรียนแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากเนาะเจอกันระหว่างเดินไปเดินมาทักทายกันตามภาษาจังหวะเปลี่ยนคาบเรียนจังหวะทานอาหารกลางวันนะครับจังหวะฝึกวิชาปีศาจช่วงบ่ายปีศาจทอนเนี่ยเป็นเลิศในการเรียนครับเรียนได้ดีที่สุดติดต่อกัน5 ปีต่างจากเจ้าปีศาจบิลเรียนไม่รู้เรื่องได้ที่โหลของฉันไม่ว่าจะเป็นวิชาล่าสัตว์อ่านหนังสือฝึกเวทมนต์ปีศาจบิลทำได้แย่ที่สุดทั้งที่อายุมากกว่าปีศาจทอนนะปีศาจบิลเนี่ยแอบแค้นใจมาตลอดก็คือพูดอยู่ตลอดเกลียดไอ้ทอนมากเกลียดปีศาจทอนมากอยากฆ่าปีศาจทอนให้ตายความฝันของปีศาจคนอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับมักจะฝันว่าโตไปจะไปเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งที่สุดใช่ไหมนักเดินทางที่เก่งที่สุดนักเวทที่เก่งที่สุดนักต่อสู้ที่เก่งที่สุดแต่ความฝันของปีศาจบิลในตอนนั้นมักจะคิดอยู่เสมอว่าคือถ้าฉันมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือที่โลกมนุษย์เรียกกันว่าทัศนศึกษาเนี่ยแล้วที่นั่นมีเหวฉันมั่นใจว่าอยากจะแอบผลักคนที่ฉันเกลียดตกลงเหวให้ตายไปซะไม่ว่าจะเป็นทอนหรือเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นก็ตามแน่นอนว่าปีศาจบิลเริ่มขโมยของเล่นมากขึ้นนะครับมากขึ้นทุกปีบางครั้งขโมยของเล่นปีศาจทอนเนี่ยจากบ้านแล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนของตัวเองที่โรงเรียนหน้าตาเฉยปีศาจบิลไล่มนจนตัวเองเชื่ออย่างสนิทใจว่าของเล่นของฉันของเล่นของฉันของเล่นเนี่ยของฉันของเล่นของฉันช่วงชีวิตของปีศาจบิลและทอนได้ห่างกันไปหลายปีครับเนื่องจากทั้งคู่ก็เริ่มโตขึ้นใช่ไหมทั้งคู่แยกย้ายกันไปสร้างประสบการณ์ต่างๆไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับไม่ได้เจอกันนานหลายปีชีวิตของบิลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นตอนนี้ทอนมาทำอะไรอยู่กันนะบิลนึกขึ้นในใจระหว่างเดินเล่นที่เนินเขาผ่านไป1 ปีบิลได้รู้ข่าวภายหลังว่าปีศาจทอนชีวิตกำลังลำบากทะเลาะกับพ่อแม่ทะเลาะกับแฟนการงานแย่ปีศาจทอนเนี่ยชีวิตขาลงสุดๆบิลก็เลยแบบขำหัวเราะโอ้โหไอ้ทอนทั้งที่เรียนเก่งทุกวิชาขนาดนั้นมีคนชมมันต้องมากมายในอดีตตอนนี้ดูสิชีวิตมันปีศาจบิลก็นึกในใจอย่างมีความสุขพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มปีศาจบิลสมัยที่โรงเรียนปีศาจเนี่ยอาจจะเรียนไม่ได้เรื่องนะครับแต่เจ้าปีศาจบิลเก่งมากในเรื่องการบงการผู้คนเป็นจอมวางแผนเจ้าเล่ห์พูดเก่งชักจูงมีเสน่ห์
ไม่มีใครสอนเจ้าบิวในเรื่องพวกนี้เจ้าบิวเก่งโดยสัญชาตญาณตั้งแต่เด็กความสามารถของเจ้าปีศาจบิวอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายมากๆก็คือการดึงด้านมืดของปีศาจตัวอื่นออกมาแล้วให้ด้านมืดของปีศาจตัวนั้นทำลายตัวคนนั้นเองถ้าใครหลงกลเจ้าปีศาจบิวเขาแล้วก็ชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่าพังพินาศครอบครัวแตกแยกคนคนนั้นจะรู้สึกเหมือนอยากฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่สามารถหนีจากเจ้าปีศาจบิวได้เพราะคนที่พวกเขาไว้ใจมากที่สุดก็คือเจ้าปีศาจบิวนี่แหละฟังไม่ผิดครับคนที่พวกเหยื่อไว้ใจมากที่สุดก็คือเจ้าปีศาจบิวนี่แหละหรือพูดง่ายๆว่าเจ้าปีศาจบิวมันสามารถทำลายชีวิตเหยื่อไปพร้อมๆกับสร้างความน่าเชื่อถือให้เหยื่อได้ในคราวเดียวกันนับวันปีศาจบิวยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยที่บิวก็ไม่รู้ตัวจนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าบิวได้เจอเทพธิดาของเขาชื่ออาทีปีศาจสาวอาทีสวยฉลาดเก่งพ่อแม่ของปีศาจสาวเนี่ยคุมองค์กรล่าสัตว์ขนาดใหญ่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางของเหล่าปีศาจทั้งคู่ตกลงปรงใจนะครับคบหากันความสัมพันธ์ของบิวกับอาทีเริ่มต้นเร็วมากแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีมาตลอดจนกระทั่งก็อย่างที่ว่าแหละครับเพราะมันคือปีศาจบิวไงมันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำซากความสัมพันธ์ของปีศาจบิวและอาทีเริ่มแย่ลงเรื่อยๆปีศาจบิวเป็นปีศาจร้ายกาจเขาจึงคบกับอาทีด้วยวิธีร้ายกาจบงการชีวิตคู่โกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปจนถึงเกือบจะทำร้ายอาทีตอนนี้บิวลืมไปแล้วว่าอาทีเคยเป็นเทพธิดาผู้แสนดีและงดงามของเขาเวลานี้น่ะเหรอเป็นแค่ปีศาจที่น่าหงุดหงิดตนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเท่านั้นเขาคิดเสมออยู่ในใจว่าอย่าฆ่าอาทีไม่สิทำแบบนั้นไม่ได้นี่ฉันคิดอะไรอยู่แต่ถ้าได้เฉือนคอก็คงดีบิลคิดในใจแต่ก็คิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ตอนโกรธสุดๆเท่านั้นบิลมีพฤติกรรมที่น่าสนใจเวลาว่างบิลจะหยิบตำราออกมาอ่านนะครับเป็นหนังสือของเหล่าปีศาจผู้มากประสบการณ์หลายเล่มแถมยังเดินทางไปหานักปราชญ์ผู้มากประสบการณ์ทั้งวิธีล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยมทั้งวิธีพูดที่ยอดเยี่ยมทั้งอ่านทั้งฟังปีศาจบิลทำเรื่องพวกนี้เยอะมากต่อให้ไม่เคยทำเรื่องไหนได้ดีเลยแต่ในใจของปีศาจบิลทำเรื่องนี้ไปเพราะไม่ได้อยากจะศึกษาจริงๆนะครับถ้าเรามีความรู้ที่เยอะมากๆเข้าไว้ต่อให้ความรู้พวกนั้นมันจะผิวเผินก็สามารถเอามาชักจูงได้และหาประโยชน์จากปีศาจตนอื่นได้อยู่ดีบิลพูดเพราะปีศาจส่วนใหญ่น่ะโง่แค่คนที่รู้ผิวเผินพวกนั้นก็เชื่ออย่างสุดใจแล้วบิลแค่ใช้เวลาเรียนรู้จากปีศาจเก่งๆสักหน่อยไปฟังปีศาจเก่งๆสักนิดตอนจะคุยหรือหลอกล่อหยิบความรู้ที่จำมาหยิบจับออกมาสักนิดนึงก็ใช้การได้แล้วครับการหาความรู้ของปีศาจบิลเป็นเพื่อการนั้นซะส่วนใหญ่เพราะปีศาจบิลเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเริ่มเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะบางทีผมก็สมเพชตัวเองนะปีศาจบิลนึกอยู่ในใจบ่อยๆผมรู้สึกว่าผมเนี่ยกวงโบเมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นี่นาผมเริ่มเกลียดตัวเองขึ้นทุกๆวันแปลว่าจะหยุดทำแบบนี้เหรอบิลกล่าวถามตัวเองในใจนะครับอาจจะหยุดหรือจะไม่หยุดดีแต่ยิ่งนึกมันก็ยิ่งสนุกที่ได้ทำแบบนี้การปั่นประสาทปีศาจตัวอื่นควบคุมบงการทำเรื่องสกปรกทำให้ผมมีความสุขบิลตอบตัวเองในใจด้วยความสับสนและไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆปีศาจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของบิลไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ทอนอาทีและปีศาจตนอื่นๆทุกคนต่างก็ต้องรับชะตากรรมอันเลวร้ายทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดจะผิดก็แต่เรื่องที่บังเอิญมารู้จักปีศาจบิลแค่นั้นแหละปีศาจบิลเหมือนระเบิดเวลาที่เจ้าตัวก็รู้ว่าตัวเองคือระเบิดเวลาแต่ก็ดันมีความรู้สึกชอบที่ตัวเองอันตรายผสมกับเกลียดตัวเองที่เป็นแบบนั้นในเวลาเดียวกันเหมือนเป็นคำสาปที่เจ้าตัวหนีไม่พ้นและถ้ามีโอกาสให้พ้นคำสาปนี้บิลก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าความรู้สึกอยากจะพ้นจากคำสาปมันจะมากกว่าความรู้สึกที่ชอบมากๆเวลาได้ทำลายคนอื่นหรือไม่แล้วสรุปว่าบิลตีความการชอบทำลายคนอื่นของตัวเองเนี่ยว่าอย่างไรคำสาปนี้เป็นคำสาปหรือเป็นพรจากพระเจ้ากันแน่มีแนวโน้มจะเป็นอย่างหลังบิลหลงผิดอย่างมากบิลคิดเรื่องฆ่าบ่อยมากตั้งแต่เมื่อก่อนต่อให้จะยังไม่เคยทำจริงก็ตามจนตอนนี้บิลเคยคิดอยากให้พ่อแม่ของอาทีตายเพราะพ่อแม่ของอาทีเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตมากเกินไปอาทีมักจะคุยกับพ่อแม่ของเธอ10 นาทีต่อปีพ่อแม่ของอาทีนะครับพ่อแม่ของแฟนบิลเนี่ยคุยกับแฟนบิลเนี่ยแค่10 นาทีเองต่อปีเพื่อถามไถ่ชีวิตทั่วไปแค่นั้นก็เป็นเหตุผลมากพอแล้วที่จะให้ปีศาจบิลอยากฆ่าพ่อแม่ของอาทีเพราะบิลคิดเสมอว่าพ่อแม่ของอาทีมีสิทธิ์อะไรจะมาขโมยเวลาอันมีค่าของเขากับอาทีไปตั้ง10 นาทีนะถ้าสามารถขอพรให้เป็นจริงได้ในทันทีอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาขอคงจะเป็นขอให้โลกนี้มีแค่เขากับอาทีแค่2 คนก็เกินพอคนอื่นจะตายไปให้หมดเลยก็ดีอาทีไม่จำเป็นต้องมีใครหรอกมีแค่บิลก็พอบิลมั่นใจในเรื่องนี้มากนั่นคือสิ่งที่ปีศาจบิลอยากได้แต่ทำไม่ได้เวลาว่างของปีศาจบิลคือการนั่งนึกหน้าของปีศาจตัวอื่นในอดีตว่ามีปีศาจตนใดบ้างที่เคยทำให้ตัวเองแค้นเขาหมดเวลาทั้งวันไปกับการนั่งคิดหาแผนการแก้แค้นแล้วเขาก็มักจะหาได้เสมอต่อให้ผ่านไปแล้ว20 ปีบิลก็จะหาทางแก้แค้นจนกว่าปีศาจที่เคยทำไม่ดีกับตนจะได้รับความวิบัติ
เขาไม่เคยเหนื่อยกับอะไรแบบนี้เลยเช้าวันต่อมาบิลได้รับจดหมายจากจอมปีศาจเนื้อความในจดหมายเขียนว่าเจ้าปีศาจบิลมาพบข้าที่เนินเขาหลังบ้านที่เจ้ากำลังอาศัยอยู่มาเจอข้าเวลา2 ทุ่มถ้าเจ้ามาสายข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นมนุษย์บิลตกอกตกใจครับอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ดีมาเรียกข้าไปพบกระทันหันแล้วนี่มันจอมปีศาจจริงหรือปลอมบ้าไปแล้วบิลพูดด้วยความหงุดหงิดพร้อมทั้งกว้างจดหมายทิ้งลงบนพื้นครับถ้าข้ากลายเป็นมนุษย์ความสามารถของข้าก็จะหายไปหมดเลยนะสิยังไงข้าก็ต้องไปเจอไอ้จอมปีศาจให้ได้ถ้าข้าไปแล้วมันเกิดเป็นตัวปลอมก็จะฆ่าทิ้งซะปีศาจบิลก็พูดกับตัวเองแบบนี้บิลเดินทางมาถึงที่นัดหมายครับฟ้ามืดลมพัดได้ยินแค่เสียงใบไม้และเสียงแมลงร้องผ่านไปไม่นานเสียงที่เนินเขาเงียบสนิทไม่มีเสียงจอมปีศาจที่เรียกเขามาพบเลยกูว่าแล้วมีคนแกล้งกูแน่ๆปีศาจอย่างกูมาหลงกลมุกเด็กอะไรแบบนี้บิลโวยวายที่เนินเขาเจ้ามาสายนะ2 นาทีเสียงปริศนาจากเนินเขาพูดบิลตกใจครับหันซ้ายหันขวาไหนท่านอยู่ไหนจอมปีศาจที่เรียกข้ามาใช่ไหมบิลตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวครับเจ้าพร้อมหรือยังบิลเสียงปริศนาจากเนินเขาพร้อมอะไรท่านหมายถึงอะไรบิลตอบไปเป็นมนุษย์และไปยังโลกมนุษย์เสียงปริศนาจากเนินเขาครับเดี๋ยวก่อนข้ามาตามนัดแล้วไงบิลตอบข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาสายเสียงปริศนาจากเนินเขาปีศาจบิลได้สลบอยู่ที่เนินเขาระหว่างที่กำลังจะโต้เถียงครับคำสุดท้ายก็คือว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเนี่ยบิลพูดด้วยน้ำเสียงสับสนตกใจขณะลืมตาครับบิลพยายามนึกว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ฉันอยู่บนเนินเขาเสียงปริศนาแล้วฉันก็สลบแล้วฉันก็ตื่นแล้วเสียงปริศนาที่ฉันได้ยินคือเสียงจอมปีศาจตนไหนแต่เดี๋ยวนะฉันจำได้อย่างหนึ่งไอ้เสียงปริศนามันบอกว่าไปเป็นมนุษย์กลายเป็นมนุษย์อะไรสักอย่างนี่แหละบิลรีบก้มหน้าลงไปเลยครับมองที่แขนที่ขาจับบีบเฮ้ยก็ปกตินะไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสงสัยไอ้ปีศาจนี่มันน่าจะเป็นปีศาจปลอมกล้ามาหลอกกันได้วันหลังอย่าให้เจออีกทีก็แล้วกันบิลพูดกับตัวเองระหว่างเดินทางกลับจากเนินเขาช่วงเวลาประมาณ 4:30 นบิลเจอกระต่ายป่าตัวอ้วนสีขาวกำลังกระโดดไปกระโดดมาครับโอ้ยหิวมากเลยเจออาหารพอดีบิลพูดพร้อมกับเสียงท้องร้องครับบิลวิ่งไล่กระต่ายป่าเพื่อที่จะจับกินเป็นอาหารระหว่างวิ่งไปได้5 นาทีบิลวิ่งไปสะดุดกับก้อนหินพัดตกกิ้งลงเขาอย่างรุนแรงครับโอ้ยนี่ฉันเพิ่งฟื้นจะต้องสลบอีกรอบเหรอเนี่ยบิลพูดเป็นอย่างไรบ้างพ่อหนุ่มเสียงลุงแก่ๆพูดอยู่ข้างๆครับถือปืนลูกซองอยู่ด้วยนี่เสียงปริศนาอีกแล้วสินะว่าอย่างไรไอ้จอมปีศาจมาหาฉันแล้วเหรอบิลพูดปีศาจอะไรกันไอ้หนุ่มเวลาอย่างนี้ยังจะนึกมุกตลกแล้วอีกเนาะฉันชื่อเชลมาล่าสัตว์เวลานี้เป็นประจำอยู่แล้วลุงเชลพูดลุงเชลเป็นลุงแก่ๆอายุ76 ปีอาศัยอยู่กับหลานชายอายุ17ชื่อชาวในบ้านไม้แถวเนินเขาเนี่ยนะครับลูกๆญาติพี่น้องของลุงเชลเนี่ยทิ้งแกไปหมดแล้วเพราะลุงแกเป็นคนอารมณ์ร้อนจนญาติพี่น้องลูกหลานหนีหายไปหมดเหลือแต่หลานนี่แหละพ่อของชาวก็บอกว่าจะกลับมารับแต่ก็ไม่มาสักทีลุงเชลหากินจากการล่าสัตว์อยู่ละแวกเนินเขานี่แหละไม่มีงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่งส่วนชาวหลานชายก็ยังหางานทำไม่ได้ลุงเชลเชิญบิลไปรักษาตัวที่บ้านไม้ของเขาทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงบ้านพักของลุงเชลเข้ามาสิปีศาจตกเขาลุงเชลพูดพร้อมกับเปิดประตูคล้ายๆว่าพูดเล่นมุกอ่ะโหลุงบ้านโคตรแคบเลยบิลพูดก็ฉันอยู่ที่นี่กับหลานชายแค่2 คนจะให้บ้านใหญ่ไปทำไมลุงเชลตอบเอานั่งลงก่อนเดี๋ยวลุงไปบดสมุนไพรมาให้แกอยากขโมยของในบ้านฉันละไอปีศาจลุงพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มครับระหว่างที่ลุงเชลเดินไปบดสมุนไพรอีกห้องนึงครับบิลก็กวาดสายตาไปรอบๆบ้านครับเพื่อสำรวจแสงน้อยจังไฟสีส้มปวดตามากของก็รกมีแค่พวกขวานกับจานช้อนที่ทำจากไม้อยู่กันได้อย่างไรเนี่ยแล้วเตียงล่ะนอนบนพื้นไม้เหรอบิลนึกในใจแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเป็นพิเศษก็แค่ตาแก่ธรรมดาจนๆคนหนึ่งกับหลานชายแหละว่าแต่ไหนหลานชายที่ตาลุงนั่นพูดถึงบิลนึกในใจตุบเสียงคล้ายๆแบบว่าเคาะประตูครับแต่พอเป็นเสียงไม้มันก็จะเสียงแบบนี้เนาะผมกลับมาแล้วครับลุงเสียงชาวพูดเอ้ากลับมาไวจังลุงบดยาอยู่ลุงเชลตะโกนจากห้องบดยาเสียงดังลั่นแล่นผ่านหน้าบิลไปเลยครับบิลก็มองแบบโอ้เดี๋ยวผมเปิดให้บิลพูดด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดรำคาญที่ตัวเองเป็นคนเจ็บทำไมยังต้องมาลุกไปเปิดด้วยใช่ไหมสวัสดีว่าแต่คุณเป็นแขกของลุงผมเหรอชาวพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกน้ำเสียงนิ่งมากเยือกเย็นสงบด้วยแล้วก็ชวนขนลุกใช่แล้วแหละลุงนายพาฉันมารักษาตัวที่บ้านชั่วคราวน่ะฉันพัดตกลงเขาเจ็บตัวนิดหน่อยขอรบกวนด้วยนะบิลก็พูดกับชาวไปชาวเดินผ่านหน้าบิลไปไม่ได้ตอบอะไรบิลสักคำเดินไปที่โต๊ะกลางบ้านวางแมวป่าสีดำ4 ตัวที่ล่ามาได้ไว้บนโต๊ะครับแล้วก็เลือดจากแมวป่าพวกนั้นยังไม่หยุดไหลดีเลยจากนั้นก็เดินเข้าห้องไปไอเด็กไร้มารยาทบิลพูดเสียงเบาๆผ่านไปวันหนึ่งครับฉันหลับไปตอนไหนนี่กี่โมงแล้วบิลพูดด้วยความสับสนหลังจากตื่นนอนลุกจากพื้นไม้แล้วก็มองไปรอบๆบ้านครับเช้าลุงเชลบิลตะโกน
ทำไมไม่มีคนอยู่ที่บ้านเลยสงสัยออกไปล่าสัตว์กันละมั้งระหว่างรอ2 ตาหลานกลับมาบ้านไม้สมๆกลางป่าเนี่ยบิวก็นอนรอในบ้านแล้วผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงก็ได้ยินเสียงเคาะประตูครับมาแล้วบิวตะโกนพร้อมกับวิ่งไปเปิดประตูให้2 ตาหลานเปิดประตูมาเจอแต่ชาวอ้าวชาวลุงเชลไปไหนลุงนายไปไหนบิวก็ถามด้วยความสงสัยเดี๋ยวก็กลับชาวตอบด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นพร้อมสีหน้าเรียบเฉยเช่นเดิมพร้อมกับเดินผ่านหน้าบิวไปไม่พูดอะไรต่อโอเคงั้นเราอยู่กัน2 คนคุยอะไรกันดีไหมแบบเรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยอ่ะบิวก็บอกเนี้ยได้สิชาวขานตอบบิวพร้อมกับแล่เนื้อแมวป่าไปด้วยนายอยู่กับลุงเชลมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าบิวถามใช่ชาวตอบแล้วนายชอบทำอะไรหรอแบบอยู่บนเขามันก็มีเวลาว่างอะไรแบบเนี้ยบิวก็ถามต่อส่วนใหญ่เวลาว่างผมใช้เวลาไปกับการนั่งคิดเรื่อยๆนะครับคิดไปแล้วคิดไปเรื่อยๆชาวตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยคิดอะไรหรอชาวบิวถามคุณไม่อยากรู้หรอกเอางี้ผมถามคุณบ้างดีกว่าอันนี้ชาวพูดได้สิอยากรู้เรื่องอะไรล่ะบิวก็ตอบคุณเคยฆ่าสิ่งอื่นไหมนอกจากสัตว์ชาวถามตอนนั้นบิวตกใจนิดๆว่าเด็กอะไรจะมาถามแบบนี้ใช่ไหมแต่ก็ตอบไปไม่เคยหรอกฉันแค่เคยคิดเฉยๆเนาะเพราะว่าจำได้ไหมครับในอดีตบิวเคยคิดอยากจะฆ่าเพื่อนตัวเองนะแต่ก็ไม่เคยทำจริงนะไม่เคยหรอกฉันเคยแค่คิดแต่ว่าไม่เคยทำจริงบิวก็ตอบน่าเสียดายชาวพูดคุณกลัวเหรอบิวคุณกลัวเหรอคุณกลัวใช่ไหมล่ะการฆ่าคนน่ะเปล่าหรอกบิวตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาครับเวลานี้บิวแทบอยากจะจบบทสนทนาแล้วครับทอนอาทีทอนอาทีชาวฮัมเพลงระหว่างเอามีดสับแมวป่าร้องต่อเนื่องดังขึ้นทอนอาทีทอนคาถาอาทีชาวบิวตะโกนลั่นเลยครับนายรู้เรื่องในอดีตของฉันได้ไงฉันไม่เคยบอกใครเลยนี่นายเล่นบ้าอะไรนายเป็นใครแน่นอนเจออย่างนี้ก็สับสนไปกันใหญ่ตอนนั้นบิวทั้งขนลุกสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกเหงื่อแตกหายใจรัวบิวต้องนึกย้อนกลับไปคืนวันก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้แต่ยังไงมันก็นึกไม่ออกครับคิดจนสมองจะระเบิดก็ไม่เข้าใจว่าณที่นี้มันคืออะไรกันแน่หลังจากที่ชาวสับแมวป่าเรียบร้อยก็เอาเนื้อแมวใส่กล่องไม้ไว้สำหรับทำอาหารพวกนี้ชาวเดินไปเปิดไฟแสงสีส้มสลัวพร้อมกับหยิบหนังสือออกมา1 เล่มและนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะไม้ครับปล่อยให้บิวยืนสับสนอยู่ที่มุมหน้าประตูแบบนั้นฮัมเพลงแล้วก็ปล่อยให้งงหนังสืออะไรหรอชาวบิวถามเพราะต้องการที่จะเปลี่ยนเรื่องคุยไปก่อนหนังสือเกี่ยวกับเทพเจ้าที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจชาวตอบนายชอบอ่านหนังสือมากเลยเหรอบิวถามใช่แล้วแหละชาวตอบว่าแต่ลุงนายทำไมกลับมาช้าจังบิวถามด้วยความสงสัยเนาะเดี๋ยวก็กลับมาชาวตอบพร้อมกับเปิดหนังสืออ่านต่อไปเรื่อยๆแต่นี่มันมืดแล้วนะออกไปตามหากันดีไหมบิวพูดด้วยความที่เป็นห่วงลุงเชลนี่นายช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ชาวพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบว่าแต่คาถาปีศาจของทอนเนี่ยนายได้เอามันมาด้วยไหมฉันขอดูหน่อยสิชาวพูดจุดนี้เองโลกทั้งใบของปีศาจบิลแทบถล่มครับสมองระเบิดคิด10,108วิ่งเล่นเข้ามาในสมองครับสับสนงงงวยไม่เข้าใจนี่ฉันเป็นปีศาจเป็นมนุษย์หรือเคยเป็นปีศาจแล้วตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์หรือไม่เคยเป็นเลยหรือฉันแค่บ้าแล้วเรื่องในอดีตก่อนที่ฉันจะสลบไปมันจริงหรือมันไม่จริงหรืออะไรทุกอย่างที่นิยามคำว่าสับสนจนหัวแทบระเบิดอยู่ในหัวของบิลแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรชาวนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันฉันจะถามนายอีกทีนายเล่นอะไรนายรู้เรื่องนั้นยังไงนายมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะฉันเจออะไรอยู่บิลถามขณะที่ตัวเองนั่งคุกเข่าแล้วก็เหงื่อแตกอยู่ข้างๆชาวบิลใช้มือทุบหัวตัวเองอย่างรุนแรงครับตอนนั้นเองบิลได้ตัดสินใจแล้วว่าต้องใช้กำลังและไอเด็กเปรตนี่มันต้องยอมพูดแน่ๆถ้าใช้กำลังบิลลุกขึ้นอย่างรวดเร็วครับพุ่งตรงไปที่เก้าอี้ของชาวพร้อมกับมือซ้ายควักมีดที่เหน็บอยู่ที่เอวของตัวเองครับเตรียมกำลังจะแทงชาวนั่นแหละห่วงเวลานั้นเองครับภาพเหมือนสโลโมชั่นขณะที่บิลกำลังพุ่งไปหาชาวนั้นชาวเงยหน้าขึ้นมามองที่บิลสายตาไม่สะทกสะท้านไม่ตื่นตระหนกไม่เกรงกลัวชาวยังนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือต่อไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรบิลเห็นท่าทางของชาวในห่วงเวลานั้นสุดท้ายเขาตัดสินใจหยุดพุ่งตัวกระทันหันแทบล้มคว่ำเก็บมีดครับแล้วก็นั่งเหงื่อแตกหนักยิ่งกว่าเดิมเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเข้าไปใกล้มากกว่านี้อีกฉันโดนมันปาดคอแน่บิลพูดในใจบิลนายดูนี่สิเทพเจ้าองค์นี้ตัดสินใจเอามีดปาดคอพ่อของตัวเองแล้วสับจนละเอียดแล้วเอามาเป็นอาหารหลอกให้พวกเทพชนชั้นสูงราชวงศ์ขุนนางนั่งกินกันอร่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่านี่คือเนื้อมนุษย์ชาวพูดขณะโน้มตัวลงมาเปิดหนังสือให้บิลดูโอเคน่าสนใจดีนะตอนนั้นบิลตอบและสายตามองไปที่หนังสือปากสั่นฟันกระทบกันแทบจะหลุดแล้วครับเป็นอะไรไปบิลชาวพูดเปล่าบิลตอบลงไปที่เนินเขาเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิชาวชวนได้สิแต่ว่าลุงเชลล่ะบิลตอบเดี๋ยวหลังจากที่เรากลับมาแกก็คงอยู่ในบ้านแล้วล่ะตอนนี้ไปกันก่อนเถอะ
ชาวพูดทั้งคู่ก็ลงมาจากบ้านไม้โสมๆที่เนินเขาเดินทางตรงมายังเทศกาลพอข้างๆภูเขาเนี่ยลูกนี้มีเทศกาลชาวเขาครับชาวบ้านบริเวณนั้นจะมาตั้งร้านค้าขายของกินขายมีดขายธนูแล้วก็ของสัพเพเหระบิวนายดูสิเขามีแข่งยิงธนูกันด้วยชาวตอบพร้อมกับยกมือชี้ไปในทางซ้ายเราไปเล่นกันเถอะได้ลองดูบิวตอบพร้อมนึกในใจนี่ฉันมาทำอะไรที่นี่มั้ยเนี่ยชาวยิงธนูเข้าตรงกลางเป้าทุกดอกเหมือนจับวางทำให้บิวเห็นแล้วอึ้งตาค้างทำได้ยังไงวะเนี่ยไอเด็กนี่มันล่าสัตว์บ่อยแน่ๆกับลุงเชลก็อาจจะธรรมดาสำหรับมันมั้งบิวนึกคิดในใจบิวลองยิงไหมชาวพูดชวนบิวเข้าไปยิง10 ดอกเข้าเป้าแค่1ตอนนี้ฉันมาเล่นอะไรเป็นเด็กบิวตอบพร้อมถอนหายใจชาวง้างและยิงธนูเข้าเป้าไม่หยุดหย่อนครับดอกที่16 17 18 19ดอกที่20ชาวหันธนูไปหาลุงเจ้าของร้านไอ้หนูเล็งไปที่อื่นเล่นแบบนี้มันอันตรายนะเว้ยลุงเจ้าของร้านตะโกนหรอครับชาวตอบพร้อมกับยิงธนูออกไปเข้าเป้าเข้าที่ตาซ้ายแต่ไม่ทะลุออกจากหัวฉันยิงแม่นไหมล่ะบิวชาวหันมาถามบิวที่กำลังยืนตัวแข็งอยู่ด้านหลังช่วงเวลานี้เองเหมือนมดแตกรังครับทุกคนตกใจกรี๊ดและวิ่งหนีเหตุการณ์ชุลมุนสุดๆมีหลายคนตะโกนถามใครมันทำอะไรแบบนี้ป้าภรรยาของลุงเจ้าของร้านนะครับนั่งร้องไห้โฮกอดศพลุงอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดใครมันทำแบบนี้ทำไมภรรยาของลุงพูดพร้อมกับร้องไห้เสียงขาดหายแทบขาดใจระหว่างที่ชาวเขากำลังชุลมุนบิวรีบวิ่งหนีจากสถานการณ์นี้เหมือนกันไม่อยู่แล้วบิวกลับบ้านกันเถอะลุงเชลน่าจะกลับไปรอที่บ้านแล้วล่ะชาวพูดระหว่างที่บิวกำลังจะวิ่งหนีครับตอนนั้นชาวถือธนูอยู่บิวรู้ทันทีว่าถ้าวิ่งหนีตอนนั้นน่ะมันยิงแน่ไม่พลาดด้วยต้องจำใจกลับไปบ้านไม้สุดขนลุกเหมือนเดิมชาวเดินไปนั่งที่โต๊ะบิวนั่งข้างๆเป็นไงบ้างสนุกไหมบิวชาวถามด้วยน้ำเสียงที่สงบสนุกบ้าอะไรแกทำอะไรวะชาวแกฆ่าคนด้วยเหรอแล้วลุงร้านธนูนั่นแกทำผิดอะไรแกทำแบบนั้นทำไมบิวถามพร้อมกับกวาดสายตาไปรอบๆหาสิ่งที่จะใช้ป้องกันตัวได้แล้วนี่ลุงเชลยังไม่กลับมาอย่าบอกนะว่าแกฆ่าลุงไปแล้วอ่ะอย่าคิดมากบิวใจเย็นไว้ชาวพูดใจเย็นบ้าอะไรนี่แกฆ่าคนทั้งคนเลยนะยังลอยหน้าลอยตาได้อยู่อีกบิวพูดไม่มีใครเห็นหรอกระหว่างที่ฉันยิงหัวลุงเจ้าของร้านอ่ะทุกคนก็ตกใจกันหมดและอีกอย่างหนึ่งนะบ้านของเราก็อยู่บนเนินเขาหาพวกเรายากแน่นอนชาวพูดปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เรื่องนั้นเว้ยทำไมแกเข้าใจอะไรยากหนีเนี่ยบิวตอบด้วยความร้อนใจหงุดหงิดอยากหนีแต่ก็กลัวฉันผิดอะไรเหรอบิวชาวถามด้วยน้ำเสียงที่เศร้าช่วยบอกฉันทีฉันไม่เข้าใจก็นายฆ่าคนนะเว้ยนายถามอะไรเนี่ยบ้าเหรอบิวตอบฉันผิดอะไรชาวถามย้ำนายตอบฉันสิฉันผิดอะไรบิวฉันผิดอะไรนายพรากชีวิตคนอื่นบิวตอบด้วยความโมโหมึงพรากชีวิตคนอื่นฉันไม่ได้ถามว่าฉันทำอะไรฉันถามนายว่าฉันผิดอะไรชาวพูดย้ำนายจะบอกว่าการพรากชีวิตผู้อื่นคือสิ่งที่ผิดเหรอใช่สิบิวตอบมีมนุษย์คนไหนเป็นแบบนั้นด้วยเหรอมนุษย์ที่ไม่พรากชีวิตผู้อื่นชาวถามด้วยน้ำเสียงที่เศร้าพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้าฉันไม่เคยฆ่าคนอย่างน้อยฉันก็ไม่เคยฆ่าคนบิวตอบแต่นายจะฆ่าสัตว์นายกำลังจะพรากชีวิตกระต่ายป่าสีขาวตัวอ้วนก่อนที่นายจะตกเขานายจำไม่ได้เหรอบิวชาวพูดแล้วร้องไห้หนักขึ้นครับมันไม่เหมือนกันไหมว่าชาวบิวพูดไม่เหมือนยังไงชาวถามนั่นมันสัตว์มันเป็นอาหารของมนุษย์บิวตอบถ้าเป็นแบบนั้นทำไมกระต่ายตัวนั้นถึงต้องกระโดดหนีนายด้วยล่ะตอนที่นายกำลังจะฆ่ามันถ้ามันเป็นอาหารของมนุษย์ชาวพูดฉันไม่เข้าใจทำไมนายฆ่ากระต่ายได้ฉันฆ่าคนไม่ได้ฉันไม่เข้าใจทำไมนายพรากชีวิตได้แต่ฉันพรากแล้วมันผิดชาวร้องไห้หนักขึ้นขณะพูดกระต่ายตัวนั้นมันเคยพูดกับนายเองเลยเหรอสักครั้งว่ามันอยากให้นายกินมันชาวถามคำถามรัวๆนายคิดไปเองใช่ไหมว่ามันเป็นอาหารชาวถามต่อตอนนั้นบิวไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆได้แต่นั่งฟังใครบอกนายว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ผิดชาวถามต่อพร้อมกับหยิบธนูหยิบติดมือมาจากงานวัดนะครับเล็งเข้าไปที่หน้าบิวเลยก็คือง้างธนูเลยแล้วก็ถามฆ่าผิดยังไงการฆ่าคนผิดยังไงบิวตกใจสุดขีดบอกเฮ้ยอย่าจะทำอะไรเนี่ยตอบมาชาวพูดตอบอะไรวะหันธนูไปยังอื่นก่อนบิวพูดตอบคำถามฉันผิดอะไรชาวก็ถามอยู่อย่างนั้นน่ะนายฆ่าคนไงบิวตอบอย่างรวดเร็วเพราะกลัวสุดขีดครับฆ่าคนผิดยังไงชาวถามพร้อมกับเล็งธนูไปที่หน้าบิวฉันไม่รู้นายไม่ผิดโอเคไหมรีบหันธนูไปได้แล้วบิวก็ตะโกนชาววางธนูลงครับบิวก็หายใจรวงเหงื่อแตกเต็มตัวสรุปก็คือนายตอบคำถามฉันไม่ได้ใช่ไหมชาวพูดพร้อมถอนหายใจแสดงอาการผิดหวังหรือนายบอกว่าจำนวนเยอะยิ่งผิดใช่ไหมการพรากชีวิตน่ะชาวก็ยังถามไปเรื่อยๆครับเหมือนคนหลงผิดชาวก็ถามไม่หยุดใช่ก็ฉันคิดว่างั้นอ่ะบิวก็ตอบปากก็สั่นไปด้วยแล้วถ้าฉันเดินเหยียบมด50ตัวตายในครั้งเดียวมันจะแย่กว่าการที่ฉันเดินไปฆ่าวัว1ตัวไหมหรือทุกคนจะคิดว่าการฆ่าวัวมันบาปไหมเหตุผลเพราะว่าตอนฉันปัดคอวัวเลือดวัวมันพุ่งออกมาเสียงโหยหวนของวัวมันดังขึ้นมันดังกว่าเสียงมดไหมหรือเพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่เลยทำให้ทุกคนคิดว่าการฆ่าวัว1ตัวมันแย่กว่าการฆ่ามด50ตัวแล้วเสียงของมดล่ะแค่เพราะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องตอนมันโดนบี้แปลว่ามนุษย์ไม่ผิดที่ฆ่ามันอย่างนี้หรือน่าสงสารพวกมดจังชาวพูดพร้อมหยิบลูกธนูโยนไปโยนมาใส่มือซ้ายใส่มือขวาแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่ถ้าในเชิงปริมาณการพรากชีวิตมด50ตัวในคราวเดียวมันคือโศกนาฏกรรมใช่ไหมหรือปาดคอวัวกันนะสิ่งไหนเห็นภาพโหดร้ายได้ชัดกว่าแปลว่าสิ่งนั้นแย่กว่าอย่างนั้นหรือชาวพูดด้วยความสง
งสัยบิวก็กลัวครับก็ได้แต่นั่งฟังก็เถียงไปก็โดนยิงตัดภาพมาเลยครับบิวลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเพราะแสงแดดจากพระอาทิตย์แยงตาผ่านโลกไม้ที่แตกของตัวไม้ผ่านไป1 ปีแล้วเหรอนับตั้งแต่บิวสลบครั้งแรกพัดตกจากเขาจากการวิ่งล่ากระต่ายลุงเชลพามารักษาเจอชาวไปงานเทศกาลชาวเขากลับมาถึงบ้านไม้อีกครั้งทั้งหมดก็ผ่านมา1 ปีแล้วสินะแต่ลุงเชลก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนับจากวันที่ออกไปล่าสัตว์ครั้งนั้นเวลาผ่านไปไวจังบิวนึกในใจตื่นแล้วเหรอบิวชาวพูดอยู่ข้างเตียงพร้อมใบหน้าที่ยิ้มแย้มตื่นแล้ววันนี้เราจะออกไปล่าสัตว์กันตอนไหนดีบิวพูดด้วยความตื่นเต้นไม่เป็นไรหรอกบิวระหว่างที่นายนอนหลับฉันออกไปล่าพวกกระต่ายมาแล้วล่ะชาวพูดวันหลังนายรอฉันก่อนนะชาวฉันจะได้ออกไปล่าด้วยอยู่แต่บ้านไม้เนี่ยมันน่าเบื่อบิวตอบไปข้างนอกกันเถอะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้ววันนี้ฉันก็ทำอาหารไว้รอแล้วระหว่างที่นายนอนหลับชาวพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มทั้งคู่ออกมากินอาหารกันที่โต๊ะไม้ด้านนอกครับแสงแดดกำลังดีลมพัดผ่านสัมผัสผิวเย็นสบายครับมองดูวิวด้านล่างเห็นชาวบ้านกำลังเตรียมของเพื่อจัดงานเทศกาลสำหรับปีนี้อยู่เลยเห็นวิวอะไรแบบนี้ได้ตรงหน้าของทั้งคู่มีเนื้อสับจานโตครับคนละจานปรุงด้วยสมุนไพรจากเนินเขาและผลไม้นานาชนิดทั้งคู่กินกันแบบราชาเลยหลังจากงานเทศกาลวันนั้นฉันก็ได้เข้าใจจริงๆแล้วฉันเข้าใจทุกอย่างผิดหมดเลยเกี่ยวกับโลกใบนี้บิวพูดระหว่างที่เคี้ยวเนื้อสับอยู่แก้มตุ๋ยเลยใช่แล้วล่ะชาวตอบระหว่างจิบชาภูเขาสิ่งที่นายสอนฉันมาตลอด1 ปีนี้ทำให้ฉันเข้าใจโลกมากขึ้นนายเหมือนน้องชายฉันเลยล่ะบิวพูดที่นายสอนฉันว่าการฆ่าคนไม่ผิดตอนแรกๆฉันก็คิดนะว่านายพูดอะไรแต่ทุกครั้งที่นายพยายามจะพูดอะไรเพี้ยนๆออกมาแทนที่ฉันจะมีคำตอบให้นายฉันเอาแต่พูดตอบกลับไปใส่นายว่านายฆ่าคนมันผิดไงฆ่าคนมันคือการความผิดไงจะว่าไปตอนนั้นฉันก็ให้คำตอบนายไม่ได้จริงๆฉันตอบแบบกำปั้นทุบดินได้แต่เถียงข้างๆขู่ๆตอนนั้นฉันสมเพศตัวเองมากเลยล่ะในตอนนั้นท้ายที่สุดฉันรู้ว่าทำไมฉันถึงไม่มีคำตอบให้นายเพราะมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องยังไงล่ะฉันได้แต่เข้าใจทุกอย่างว่าที่นายทำมันไม่ผิดมันแค่ทำบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นก็เท่านั้นตอนนี้นายเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วล่ะบิวชาวพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยยังหรอกฉันยังต้องเรียนรู้จากนายอีกเยอะบิวพูดด้วยสีหน้าที่ภูมิใจแล้วก็เรื่องที่นายสอนฉันว่าการปล้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดวีรบุรุษส่วนใหญ่ก็ปล้นกันทั้งนั้นไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันหรืออนาคตจะชนชั้นกลางหรือรากหญ้าปีศาจหรือรวมถึงตัวพวกสัตว์ก็ปล้นกันทั้งนั้นแต่แค่ใช้วิธีที่ต่างกันออกไปก็เท่านั้นปล้นคนละรูปแบบกันก็เท่านั้นนายสอนฉันว่าถ้าอยากได้อะไรก็ไปเอามาขนาดแม่บางคนปล้นความฝันจากลูกน้อยยังไม่โดนจับแล้วทำไมโจรภูเขาที่ภูเขาลูกนี้ปล้นเงินต้องโดนจับด้วยเหตุผลก็เพราะปล้นความฝันของลูกน้อยมันเห็นไม่ชัดยังไงล่ะฉันจำได้ทุกอย่างที่นายพูดเลยชาวยิ้มนั่งฟังลูกศิษย์ของตัวเองพูดนานหลายชั่วโมงอย่างมีความสุขพร้อมกับจิบชาภูเขาไปด้วยบิวก็พูดไม่หยุดเลยครับชาวฉันมีคำถามบิวพูดจะถามอะไรเหรอชาวตอบโจรภูเขาที่ชื่อแฮที่โดนจับตัวไปขังเมื่อวานนี้น่ะนายจำได้ไหมบิวถามจำได้สิทำไมเหรอชาวตอบนายว่าเขาขายเห็ดเมามันแย่ไหมบิวถามนายตอบฉันสิชาวพูดสวนจากสิ่งที่ฉันเรียนรู้มาจากนายนะฉันว่าเจ้าแฮไม่ได้ทำผิดอะไรเลยบิวก็ตอบแล้วก็อธิบายต่อครับก็ถ้าสิ่งที่แฮทำมันตรงกับพวกระดับสูงในย่านนี้การขายเห็ดเมาของเจ้าแฮก็จะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วมั้งเพราะพวกนั้นได้ส่วนแบ่งด้วยบิวก็ตอบนายพูดถูกแล้วแหละบิวชาวตอบเหตุผลที่พวกเขาจับแฮในตอนนี้ไม่ใช่เพราะเจ้าแฮทำสิ่งที่ผิดแต่เพราะพวกเขายังไม่ได้ส่วนแบ่งจากการขายเห็ดเมาของเจ้าแฮต่างหากถัดจากภูเขาลูกนี้ไปอีก2ลูกมีภูเขาที่ชาวเขาส่วนใหญ่เนี่ยขายเห็ดเมาขายน้ำเบอร์รี่เมาได้อย่างอิสระไม่ผิดกฎเหตุผลก็เพราะพวกชนชั้นสูงของพวกเขาเนี่ยภูเขาลูกนั้นนะได้ส่วนแบ่งเรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมอะไรหรอกแต่คนพวกที่จับเจ้าแฮไปเนี่ยเพราะขายเห็ดเมาเนี่ยพวกเขาให้เหตุผลว่าการขายเห็ดเมาทำให้ผู้คนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเป็นวงกว้างนี่คือเหตุผลที่พวกเขาบอกไงบิวก็พูดตอบกลับไปแล้วการฆ่าสัตว์ไม่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างกับพวกสัตว์เหรอแล้วการตัดไม้ทำเป็นบ้านเนี่ยไม่พวกนั้นไม่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเหรอแล้วการที่พวกเราอยู่ในป่าลุกล้ำเข้ามาในนี้พวกสัตว์ไม่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างหรือใครบ้างไม่ได้ทำให้สิ่งอื่นได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างมนุษย์เนี่ยทำสิ่งอื่นที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างตั้งแต่เกิดมาแล้วพวกสัตว์อยู่มาก่อนเราอีกเพียงแค่เพราะพวกมันไม่บ่นไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะพวกมนุษย์เนี่ยแค่คิดไปเองว่าพวกมันถูกแต่สิ่งที่พวกมันเข้าใจเนี่ยผิดมหันต์ชาวก็ไล่ยาวเลยครับทีนี้ถ้าพวกมนุษย์แสนดีพวกนั้นจะบอกว่าจะจับสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างงั้นก็ไปไล่จับทุกอย่างบนโลกเลยสิทำเอาแต่พูดว่าอยากพดุงความยุติธรรมกันนักหนาทั้งที่ตัวเองก็เป็นแค่มนุษย์ไม่ได้ดีเดย์อะไรสักหน่อยถ้าพวกสัตว์มันมีกฎหมายหรือศักยภาพและสติปัญญาที่จะทำได้นะป่านนี้พวกมันอนุมัติกฎหมายให้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปนานแล้วพวกมนุษย์น่ะเพียงแค่พอคิดกลวิธีและทำให้สิ่งนั้นเกิดผลได้ตัวเองก็เลยมีสิทธิ์อยากจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรสัตว์แสนดีผู้ประดุงความยุติธรรมเหรอหรือยังไงไร้สาระนาชาวพูดก็จริงของนายบิวตอบด้วยความภาคภูมิใจในตัวชาวฉันน่ะมีความฝันที่อยากจะสร้างอาณาจักรบนโลกใบนี้โลกที่ผู้คนอนุญาตให้ฆ่ากันได้โดยไม่ผิดกฎหมายชาวพูดด้วยน้ำเสียงที่อิ่มเอมใจนายลองคิดดูสิ
ถ้าโลกนี้ไม่มีกฎหมายห้ามฆ่าคนพวกเราจะเป็นอิสระแค่ไหนจะมีความสุขแค่ไหนทุกวันนี้มนุษย์เราโดนกดพลังจากระบบที่พระเจ้ามอบให้มานานหลายชั่วอายุคนเกินไปแล้วฉันก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะแต่ว่ามันจะวุ่นวายหรือเปล่าถ้ามนุษย์ได้รับอนุญาตให้ฆ่าคนได้บิลพูดไม่หรอกฉันว่าข้อดีของมันก็มีอยู่ทำไมเราถึงตั้งกฎอำนวยความสะดวกแล้วก็การสนับสนุนให้กับคนที่มีความสามารถบางประเภทล่ะแล้วทำไมความสามารถของฉันถึงไม่ได้รับเลือกแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนทั้งที่จริงๆแล้วมันเรียกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำเพียงแค่เพราะมันอันตรายน่ะเหรอพวกมันถึงห้ามแค่นั้นเองเหรอเหตุผลแค่นั้นเองเหรอแล้วความสุขของฉันล่ะหรือคนที่เป็นอย่างฉันการที่ฆ่าคนได้ทำให้คนอย่างเรามีความสุขแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบถ้าไม่สามารถทำได้อีกต่อไปสิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของฉันสักนิดนายเห็นด้วยไหมชาวถามฉันเห็นด้วยกับนายนะที่นายพูดมามันก็มีเหตุผลบิลพยักหน้าตอบครับพร้อมกับลุกขึ้นวันนี้ใช่ไหมที่เราจะลงไปข้างล่างกันอีกรอบหลังจากวันนั้นวันที่นายฆ่าลุงเจ้าของร้านวันนั้นผู้คนก็จ้างชาวบ้านติดอาวุธมาดูแลงานเทศกาลปีนี้แต่ฉันว่านะไม่น่าจะหยุดพวกเราได้หรอกบิลพูดไปเตรียมอาวุธแล้วลงไปข้างล่างกันเถอะชาวพูดสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะอ่านต่อจนจบนะครับอีกไม่ไกลแล้วเนาะสามารถสนับสนุนผมได้โดยการจิ้มที่ลิงก์ใต้ description นะครับก็คือไปอ่านฟรีได้เลยเนาะผมลงไว้ในเว็บต่างๆนะครับอ่านฟรีได้จนจบเลยหรือจะสนับสนุนผมด้วยการซื้ออีบุ๊กนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวจะสปอยนิดหน่อยนะครับบิลกับชาวได้ลงไปที่เทศกาลครั้งที่2คือบิลเนี่ยโดนชาวล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดหมดแล้วถูกไหมครับบิลยังจะต้องพบกับความมึนงงสับสนอีกแล้วครับว่าอยู่ดีๆชาวหายตัวไปผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ